Doi Din Dang Pottery. Located in the sloping hills 12 kilometers north of the Thai town of Chiang Mai, Doi Din Dang Pottery Studio is surrounded by a tranquil landscape which provides both the inspiration and natural materials for the artistic wares being created here. These artistic and functional wares reflect both the simple and complex beauty found in nature. Since its establishment in 1991, Doi Din Dang has been producing original pieces that are decorative as well as versatile for a contemporary lifestyle. The studio was founded by a Thai artist named Somlak Pantibun, who studied ceramics with two well-known Japanese ceramic masters. The name of the studio, Doi Din Dang, literally translates into Hill of the Red Earth. All materials used to produce the ceramic works are found locally, such as soil and ashes from haze and bamboo, which are among the most important ingredients for Doi Din Dang ceramic works. It is said that Doi Din Dang is where art, architecture, culture, and nature mingle harmoniously. The studio is open Monday through Saturday from 8 a.m. to 4 p.m. There is a 55 baht admission fee. ครับที่จริงการทำงานศิลปะนี่นะครับคืออย่างเครื่องประดิษฐ์เผาเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะครับหมายถึงว่าการทำงานกลุ่มเหล่านี้นะเครื่องประดิษฐ์เผาด้วยอดีตแล้วก็เหมือนกันคือมันจะต้องมีการตั้งโรงงานใช่ไหมครับมีที่มีทางนะแล้วก็ทีนี้สิ่งประกอบที่สำคัญก็คือมีองค์ประกอบ2-3 อย่างนะครับคือ1ก็คือความรู้ในเรื่องเครื่องประดิษฐ์เผาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วก็เครื่องประดิษฐ์เผาที่เราอยากทำแล้วก็เครื่องประดิษฐ์เผาที่มันเกี่ยวเนื่องกับสมัยปัจจุบันด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจหลายอย่างต้องเข้าใจศิลปะต้องเข้าใจในการออกแบบนะแต่อย่างที่อาจารย์พูดนะคือมันต้องมีธุรกิจที่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็อีกอย่างคือวัตถุดิบประกอบมันหลายอย่างนะวัตถุดิบยังไม่พอโลเคชั่นเนาะเมืองนะที่เราอยู่เนี่ยนะแนวโน้มมันเป็นอย่างไรแล้วเราจะทำอะไรให้ใครใช้เนี่ยเพราะมันมีจุดมุ่งหมายเพราะมันเป็นเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมก็ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือฟังก์ชันทำงานคือการใช้สอยการใช้สอยก็เครื่องประดิษฐ์เผาถ้าพูดถึงเครื่องประดิษฐ์เผามันจะเป็นวิถีชีวิตคือ1เป็นวิถีชีวิต2คือมันสืบทอดกันได้ด้วยรุ่นต่อรุ่นคนต่อคนมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ว่าได้มันเป็นประวัติศาสตร์ของศิลปะก็ว่าได้แล้วก็อีกอย่างก็คือมันอยู่กับวิถีชีวิตแล้วก็อยู่กับผู้คนได้ด้วยเพราะว่ามันเอื้อต่อการสอนกันสืบกันแล้วก็ทำให้คนใช้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจด้วยว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่ได้ให้มันสอดคล้องกับที่เราตั้งใจนะครับมันโดยตรงเลยคือมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนฝึกสอนผู้คนให้ทำแล้วก็เป็นคนหมู่มากได้ด้วยแล้วเป็นสร้างเป็นเมืองได้ด้วยอย่างเมืองจีนอย่างนี้นะก็เป็นเผาเนี่ยมันเอื้อต่อการทำต่อการอยู่ต่อการรับใช้สังคมอย่างมากเพราะว่าเราทำถ้วยทำจานทำอะไรหลายอย่างเนี่ยมันจะต้องตอบสนองผู้คนในการใช้สอยแล้วก็ที่ผมทำให้มันอยู่ได้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี่ก็คือเราต้องเข้าใจว่าอาหารเราเป็นอย่างไรดอกไม้เราเป็นอย่างไรแล้วก็การดื่มเราทำอย่างไรเราจะดื่มอะไรบ้างเราจะทานอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วเราจะตกแต่งบ้านอย่างไรนะมันต้องรู้ให้หมดแล้วก็จะต้องรู้ว่าประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของเครื่องประดิษฐ์เผามันมาอย่างไรแล้วก็เราจะสืบทอดอย่างไรแล้วก็สำหรับผมนี่ผมทำแบบเขาเรียกว่าร่วมสมัยก็ได้
แต่ว่าร่วมสมัยไม่ทิ้งวิธีและวิถีโบราณวิธีนี่สำคัญนะวิธีทำแบบโบราณเพราะมันมีการเล่าเรื่องมันเล่าเรื่องได้มันมีเรื่องราวเพราะฉะนั้นในกระบวนการทำงานของผมจะมีเรื่องราวจะมีขั้นตอนสิ่งสำคัญในการทำเครื่องประดิษฐ์เผามี4-5 อย่างนะครับ1 คนสำคัญมากคนจะต้องแตกฉานเนาะถ้าไม่แตกฉานก็ต้องคอยขวนขวายความรู้2คือวัตถุดิบ2นะครับแล้วก็ know how ก็คือเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยโบราณเขาทำอย่างไรปัจจุบันจะทำอย่างไรเราจะให้มันมีเรื่องราวได้อย่างไรของผมมีเรื่องราวเพราะเรายังปั้นด้วยการใช้มือปั้นการทำแบบเดิมวิธีแบบเดิมแต่วิธีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างละวิธีอาจจะผสมผสานให้มันอยู่ได้ให้มันกลมกลืนกับสังคมปัจจุบันให้กลมกลืนกับวิถีชีวิตปัจจุบันที่ผมนี่คนจะมาเกือบทุกสถาบันที่สอนเครื่องประดิษฐ์เผานะครับแม้แต่แม่ฟ้าหลวงอาจารย์แก้วฟ้าจะพาลูกศิษย์มาตลอดเวลาเป็น10 ปีแล้วนะอาจารย์แก้วฟ้าตอนหลังผมไม่ได้เล่าแล้วอาจารย์แก้วฟ้าเล่าเองเพราะอาจารย์รู้หมดว่าจะบอกลูกศิษย์ยังไงเงี้ยนะมันมีการสอนเครื่องประดิษฐ์เผาในมหาวิทยาลัยนี่แหละครับแม่ฟ้าหลวงรู้สึกว่าวิชา Art Appreciation อย่างนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะอาจารย์แก้วฟ้าจะเป็นคนที่พานักศึกษามาตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้เป็นคณะเดียวนะเพราะว่าทุกคณะจะไปเรียนกับเขาเนี่ยเนาะบางทีก็ถามว่าเรียนอะไรมาเขาก็บอกว่าผมเรียนท่องเที่ยวบางคนก็บอกผมเรียน IT ซึ่งดีครับคือมันไม่ใช่ผมหรือศิลปินอย่างเดียวที่จะต้องทำงานให้ดีนะครับแต่คนถ้าเขาเข้าใจเขาจะเป็นผู้บริโภคที่ดีกระบวนการเรียนรู้ความเข้าใจศิลปะเข้าใจวิถีชีวิตแล้วเข้าใจการใช้สอยของงานคราฟต์ของงานศิลปะนี่ผมว่าสำคัญนะถ้าไม่มีการสอนไม่มีการเรียนรู้มันจะไม่เกิดองค์ประกอบที่มันจะต้องพึ่งกันอันนั้นสำคัญถ้าเราทำอะไรดีมันจะมีคนที่เข้ามาช่วยขอให้ทำดีเถอะมันอยู่ได้ผมนี่อยู่เป็นตัวอย่างเลยนะว่าการทำเครื่องประดิษฐ์เผาเนี่ยส่วนใหญ่หลายที่ปิดตัวลงเอาตัวไม่รอดผมอยู่ให้ดูว่าผมอยู่มา27 ปีแล้วนะแล้วอีกอย่างก็คือเราได้อยู่ไม่รวยไม่จนแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือมันได้แบ่งปันกันว่าผมทำแล้วก็มีผู้บริโภคนะถ้าไม่มีผู้บริโภคผมจบไปละศิลปะมันเป็นเรื่องของความลุ่มลึกด้วยเป็นเรื่องภูมิปัญญาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการมีชีวิตอยู่จริงๆเพราะว่าลูกหลานเราจะต้องอยู่ด้วยคนจะต้องอยู่ในที่เขาเลือกและเหมาะสมเนาะแล้วก็ต้องเกิดความรักนี่นะเพราะว่าศิลปะมันเป็นแฟชั่นก็ได้แต่มันเป็นแฟชั่นอย่างที่เอาอย่างง่ายๆไม่ได้คนคิดให้ดีคนทำให้ดีอย่างเช่นได้ออกแบบบ้านออกแบบวัดออกแบบว่าการเขียนรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าศิลปะมันเป็นของที่คู่กับพุทธศาสนาคู่กับบ้านเมืองคู่กับการออกแบบบ้านอาคารอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่าไปหาที่ท่องเที่ยวใหม่ตลอดเวลาบางคนก็จะมาถามผมว่าเราจะสร้างที่ท่องเที่ยวใหม่ได้อย่างไรแต่ว่าท่องเที่ยวเก่านะคุณไม่รักษาคุณไม่ทำให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติถ้าเราคนขวายจะไปหาที่ใหม่ตลอดเวลาไปสร้างที่ใหม่ตลอดเวลานี่ผมว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งได้คิดร่วมกันว่าบัญญัติเมืองบัญญัติการท่องเที่ยวจะทำเมืองของเราอย่างไรอันนี้ผมว่าสำคัญนะเพราะว่าเราน่าจะถกเถียงกันให้ได้บทสรุปให้ได้แผนแม่บทนะไม่งั้นใครคนใดคนหนึ่งทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วก็ไม่ปรึกษากันแทนที่มันจะง่ายมันกลับใช้เงินเยอะใช้เวลาเยอะไม่เป็นผลสำเร็จไม่มีความสามัคคี
อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับการท่องเที่ยวถ้าน่าจะได้พูดคุยกันโดยภาพใหญ่นะภาพใหญ่